สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Number First วันนี้เราจะไปไหนกันครับ น้ำตกลำบอกครับ อ๋อครับผม ไปเลย Okay. ตอนนี้นะครับเราก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ เก็บของไปเร็ว ไปแล้วตอนนี้ไปเจอที่ลำปอกเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ลำปอกครับลำปอก ไปชมกันเลยครับ
อีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ Oh no! ตอนนี้เราซื้ออุโมงค์ครับทุกคนต้องก้มไป โอ้โหลำบากเกิน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าผมนี่เองเดี๋ยวไปดูกันเลยว้าว จากการที่เราเดินมาประมาณกี่กิโลครับ 1 กิโลได้ครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ พอเดียวจะถึง เดี๋ยวเราจะเป็นพลาดลงไปเล่นน้ำกันนะครับ ได้มากนะ เดี๋ยวเพื่อนผมจะตีลังกาลงไปนะครับทุกคนไปดูกันเลย ลองอย่างนี้นะครับ ไปแล้วน้ำตกสีเขียวมากเลยนะครับหากทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครต์ ด้วยนะครับบ๊ายบาย